สวัสดีค่ะโบบายค่ะสวัสดีค่ะแบมค่ะเธอคือความรักดีๆที่ฉันไม่เคยพบเจอจับมือเธออย่างนี้เรื่อยไปไว้นะอย่าปล่อยขอแค่มั่นใจฉันก็รู้สึกตื่นเต้นมากเป็นแบบว่าร้องประกอบละครครั้งแรกของโมบายค่ะก็ขอบคุณทางเรื่องใจซ่อนรักมากๆนะคะที่แบบว่าเชิญให้หนูมาร้องกับพี่แบมในวันนี้ค่ะตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าปกติร้องคนเดียววันนี้มาร้องกับโมบายด้วยรู้สึกอุ่นใจมากรู้สึกสบายใจสุดๆเพราะว่ามีคนช่วยร้องก็ดีใจนะคะที่ทางช่อง3แบบเรียกเรามาร้องเพลงประกอบละครอีกครั้งนึงค่ะทำไงอยากรู้ความจริงไหมคะแล้วก็ฟังมาค่ะเพราะว่ามันมีไกด์มาให้เราร้องอะไรอย่างนี้จริงมันเป็นเพลงที่แบมคิดว่าเหมาะกับแบมก็โมบายมากเพราะว่าเราชอบร้องเพลงที่มันแบบเพลงรักปะเออเพลงรักหวานๆอยู่แล้วเอามาร้องเพลงนี้คู่กันรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีใช่ค่ะใช่ไหมคะเราบอกก่อนเลยว่าเข้ากันได้ดีใช่จริงเขาก็ให้ร้องเป็นตัวเองเลยเนาะใช่ใช่เขาก็ให้เราแบบดีไซน์ท่อนของเราเลยอะไรเงี้ยไกด์มันก็จะมาแบบนึงแต่ถ้าเราก็ร้องแบบที่เข้าปากของเราอะไรเงี้ยค่ะของหนูก็ร้องก่อนเริ่มแรกหนูคิดว่าร้องที่หนังยูดีพี่แบมเข้ามาก่อนแล้วพี่แบมก็บอกโมบายมาก่อนเลยเพราะว่าท่อนโมบายเขาจะท่อนแรกเป็นหลักมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันยากนิดนึงเพราะว่าจังหวะมันจะเป็นแบบยกบางครั้งอาจจะไม่ค่อยเข้าปากเราใช่แต่ว่าก็พี่คุมร้องก็ช่วยเราได้ดีมากก็เลยรู้สึกโอเคค่ะวันนี้ชื่อเพลงว่าไม่บอกก็รู้ว่ารักก็คือเพลงรักเลยค่ะเป็นแนวเพลงคือเพลงรักเลยไม่บอกสักคำก็เข้าใจใช่สิ่งที่ฉันทำมันบอกได้ร้องเพลงเลยไหมว่ามันเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไปจริงเพลงที่แบบเข้าใจง่ายมากคือสารภาพรักเหมือนกันเนาะใช่ใช่อยากให้ทุกคนติดตามรอฟังกันนะคะว่าเพราะมากๆใช่ค่ะก็คือเรา2คนอยู่แล้วแสดงว่านี่คือเรา2คนนะคะมันร้องคู่กันอ่ะใช่แล้วแบบหนังเรื่องนี้ก็เป็นแบบว่าหญิงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ทั้งตัวละครเหมือนจะเป็นละคร GL เรื่องแรกของช่อง3เลยป่ะคะเป็นเกียรติอย่างมากที่เชิญพวกเรามาร้องค่ะขอบคุณค่ะก็ฝากเพลงไม่บอกก็รู้ว่ารักของละครเรื่องใจซ่อนรักค่ะฝากด้วยนะคะค่ะไม่บอกสักคำก็รู้ว่าเธอรักเท่าไรสิ่งที่เขาทำ